ดีผู้ติดตามใหม่กับทั้งใหม่ทั้งเก่าด้วยครับมื้อนี้ผมพามาเปลี่ยนเบ็ดใหม่ครับนี่ครับเห็นไหมครับจากเบอร์16มาเป็นเบอร์15ครับเห็นไหมครับจากเบอร์16มาเป็นเบอร์15เพราะว่าอันนี้ก็เบอร์15นะครับได้ดำเบอร์12ที่มาเปลี่ยนจากเบอร์16มาเป็นเบอร์15เพราะไอหวกผมมันหน่อยครับช่วงนี้หวกหน่อยก็เบ็ดผมเลยต้องเปลี่ยนออกครับให้หวกมันดึงเบ็ดได้ครับเบอร์16มันใหญ่โพดมันเบ็ดหนักหวกมันแลนบ่ได้ครับเบิ่งวิธีกำมัดหัวครับนี่ครับเกี่ยวเฮ็ดบวงไว้รอบแรกครับพันรอบ2อีกครับเป็นบวงอีกครับคล้องอีกแล้วก็ดึงรอบ3ก็เป็นบวงอีกครับออกใส่ดึงรอบ4ครับเป็นบวงแล้วก็หมุนจาก3รอบครับแล้วก็ใส่แล้วก็ดึงครับดูครับบ่ไปใส่เรียบร้อยจังซี่ครับบ่มีรุดเรียบร้อยครับบ่มีรุดครับแบบนี้นี่ครับเบ็ดเบอร์15ครับครับบวงคล้องดึงบวงคล้องดึงครับเฮ็ดบวงรอบ3ดึงครับเฮ็ดบวงปุ๊บแล้วก็บิดเฮ็ดบวงแล้วก็หมุนครับสัก2รอบ3รอบครับยูครับจังซี่ครับได้การครับต้องเปลี่ยนเบ็ดใหม่เพราะว่าช่วงนี้ปลาใหญ่ครับถ้ามันหลุดมันเสียดายครับถ้าตะขอมันเอาอยู่เสียดายครับปลามันโตกำลังงามเลยครับช่วงนี้น้ำห้วยมันสูงฝนมันมากนะครับช่วงนี้น้ำห้วยมันขึ้นมันเลยออกไปทุ่งหน้าแบบปลามันเลยเป็นพวกปลาใหญ่ปลาเก่านะครับหมายที่ผมใส่ก็ห่างจากบ้านผมประมาณ30 ถึง 60 โลครับเพราะว่าผมบ่ค่อยใส่อยู่แถวบ้านครับมันบ่ค่อยม่วนครับแถวบ้านมันบ่ได้บรรยากาศครับส่วนมากผมไปใส่ผมก็ไปแถวคอนบุรีนะครับแถวคอนบุรีแถวโชคชัยครับห่างจากบ้านผมถ้าเป็นคอนบุรีก็ห่างจากบ้านผม30 โลถ้าเป็นโชคชัยก็ห่างจากบ้านผม60 โลนะครับพอ
หมายแถวนั้นมันบ่ค่อยคนบ่ค่อยกวนนะครับผมก็ได้ไปใส่อาทิตย์ละเทื่อแล้วครับอาทิตย์ละเทื่อเพราะว่าผมหยุดทุกวันศุกร์ครับนี่ผมก็เฮ็ดวันศุกร์ผมก็ไปใส่ครับศุกร์จะห่อนครับเพราะว่าช่วงนี้ผมเข้ากาบายแล้วก็ช่วงนี้พายุเข้าครับน้ำหลายครับช่วงนี้ป่ากำลังจะกินเบ็ดเลยครับช่วงนี้ครับแต่ว่าตอนนี้ผมไปใส่อยู่โชคชัยนะครับปลามันจะกินห่างๆนะครับแต่ว่าปลาตัวใหญ่ครับตัวงามเป็นปลาเก่านะครับช่วงประมาณจะเคิงรูครับเมื่อผมได้ปลาดุกผมก็ได้ตัวละเคิงรูอยู่ครับปลาดุกเสียดายครับหวกเงียบ่พร้อมนะครับพอสุกนี่เงียพร้อมครับหวกแพ้ครับเลี้ยงเองเนี่ยซื้อเองเนี่ยครับลางเทียมือใดบ่ได้ไปขึ้นนอนบ่หลับครับมือใดวันหยุดเนี่ยนอนบ่หลับต้องได้ไปคือเขาครับถามว่ามันคุ้มบ่ที่ว่าไปใส่นักเที่ยวก็คุ้มนักเที่ยวก็บ่คุ้มหรอกครับส่วนมากถ้าเป็นกอกถ้าเป็นห่วงเจ้าของเนี่ยมันจะคุ้มอยู่ถ้าเงี้ยเฮาหาเองเนี่ยผมว่ามันก็พอคุ้มอยู่ครับน้ำมันลดไปนี่ก็เติมเทื่อละ300ครับ300ไปกับถ้าไปคอนบุรีกับถ้าไปแถวคอนบุรีห่างจากบ้าน30 โลผมก็เติมแค่200ถ้าไปโชคชัยผมก็เติมไป300ครับไปกับส่วนมากผมจะไปคนเดียวครับพอวันหยุดบ่ค่อยตรงกันครับบ่ค่อยมีหมู่ตรงวันหยุดครับเลยได้เดินสายคนเดียวครับบางเที่ยที่ผมไปใส่ครับผมจะบ่ค่อยห่อเขาไปกินหรอกครับผมจะกินไปจากบ้านเราไปหนุ่มผมส่วนมากถ้าเต็มที่ถ้าหิวครับคงเอามาไปส่งแค่นั้นครับพอจะได้ออกจากบ้านเขาบ่ค่อยหิวถ้าแบบว่าสุดๆดีๆเขาบ่ค่อยกินหรอกครับเขาแค่ได้ออกจากบ้านครับก้าวขาออกจากบ้านได้เบ็ดได้ไฟได้บูทได้เงียมีความสุขแล้วครับได้ออกจากบ้านเขาบ่ค่อยหิวครับพอกินจากบ้านไปฮอดหม่องใส่เบ็ดเศร้าอยากเขาอยากน้ำครับอยากไปหาอยู่หากินครับบางคนมาถามว่าที่ว่าน่ะเอาเงิน500น่ะไปซื้อปลาได้หลายกว่าผมไปใส่เบ็ดอีกมันก็แม่นอยู่ครับแต่ความสุขอ่ะสู่เฮาไปใส่เบ็ดเอาปลามากินดีกว่าครับความสุขมักไผมักมันครับผมเนี่ยมักแท้ครับเบ็ดได้บ่ได้ก็ไปหมานบ่หมานก็ไปคือเขาครับแห้งมือใดบ่ได้แห้งอยากไปแก้มือแห้งมือใดได้แห้งนอนบ่หลับครับ
ลองเทียบไป90 โลผมก็ไปครับขี่รถจากบ้านไปใส่เบ็ด90 โลผมก็ไปใส่คนเดียวครับคือว่าความสุขไผความสุขมันครับมันห่ามกันไปเลยครับคันได้ออกจากบ้านของคนใส่เบ็ดนะครับม่วนครับมันม่วนคนละอย่างครับพอได้ออกจากบ้านแต่ว่าไปที่ผมไปหม่องผมไปใส่เบ็ดน่ะพัดพวกเจ้าของหน้าเพิ่นดีเลยครับเพิ่นบอกเพิ่นนั่นนั่งเทื่อเพิ่นเฮาไปใส่เบ็ดเพิ่นจำหน้าเฮาได้เลยครับเพิ่นจำหน้าผมได้คันผมบ่ย่างไปหาเพิ่นเพิ่นก็ย่างมาหาผมเองครับเพราะว่าเฮาไปหาอยู่หากินครับเฮาบ่ได้ไปหม่องไหนเพิ่นห่วงเฮาก็นั่นถามก่อนว่าเป็นจังใดครับแต่ส่วนมากไปของหน้าเพิ่นใจดีครับคันเพิ่นขาหอยหรือเพิ่นฉีดปุ๋ยฉีดหยังนี่เพิ่นจะบอกเฮาเลยครับบางเทื่อคันติดป่านี่ครับเพิ่นเก็บไว้ให้เฮาครับเพิ่นบ่ได้เอาเลยครับเพิ่นบ่ได้รักเพิ่นบ่ได้หยังนี่เพิ่นจะบางเทื่อเพิ่นจะเอาปากไว้ถึงคันแท้นาเพิ่นไว้ให้ครับถ้าเป็นเขตบ้านผมบ่ครับเรียบร้อยคันเห็นปลาติดเบ็ดเอาไปเบิดจ้าลูกบ่ได้จุงหรอกครับพี่น้องจ้าลูกจ้าสวัสดีค่ะก่อนแล้วสวัสดีค่ะลูกสาวครับไปเตะเบ็ดมากลับมานี่ลงจากรถปุ๊บมาหับพ่อตลอดครับมาหับกระตั้งป่ามาเบิ่งป่าน้ำพ่อครับเสียบพันเบ็ดพอเลยลูกไปเข้าไปนอนเล่นในบ้านเด้อลูกเด้อไปเรื่องใส่เบ็ดเรื่องที่ว่าคุมบ่คุมนะครับคนใส่เบ็ดเท่านั้นแหละจะหูครับมันคุมสำหรับความสุขครับได้ความสุขแบบตัวเองที่ตัวเองสรรหานะครับอยากความสุขแต่ละคนมันหาโดยตัวของตัวเองคงแบบว่าถ้าเฮามักใส่เบ็ดคันได้ออกบ้านนี่ครับโอ้สุดยอดเลยครับสุดกันย้อนใส่เบ็ดก็มีแต่ใส่เบ็ดจ้าลูกช่วงนี้เขาพรรษาเลยลดต้นทุนไปหลายครับส่วนมากก็จังหวะก็ที่ว่านะครับห่วงนี่เอาไปเทียละห่วงเนี่ยเอาไปเทียละ3 ขีดแต่ถ้าผมเลี้ยงเองผมเอาไปเทียละรูเป็นรูแล้วครับถ้าซื้อเขาผมก็ไปขีด2 ขีดมันพอได้นอนหลับกินข้าวแซ่บครับบางเทีได้บ่ได้ก็ยาพอได้ออกจากบ้านย่างขาดบ่ได้กันออกพรรษากับเบียร์กับป๋องเหย้า2 ป๋องนี่ครับอยู่ได้เบิดคืนสอดแจ้งครับเขาบ่กินหรอกครับกินแต่เบียร์2 ป๋องนี่อยู่ยาวไปถอดกางเกงไปลูกไปถอดกางเกงมั้ยเด้อใกล้กันน้ำเด้อ
ผมก็ออกกะมา6 โมงเช้านะครับกับพวกนี้นอนเลยครับออกมาเฮ็ดเบ็ดก่อนก่อนจะนอนออกกะมา6 โมงเช้าแต่ว่ามื้อนี้ก็ต้องไปเขางานต่อตอนบ่ายอีกครับเลิก4 ทุ่มอยู่กับลูกหน่อย2 คนครับปูกับยากับตอนนี้เมื่อวานฝนตกเขาได้ปลาหลายครับไปยกย่อได้หลายครับเมื่อวานผู้เฒ่าก็ได้ไปยกย่อได้ประมาณ6 โลครับปลาขาวมื้อนี้เพิ่นไปไหมครับยกย่อแถวบ้านเฮานี่ครับแต่ก็แถวบ้านก็ห่างจากบ้านก็ประมาณเกือบ10 โลพุ่นแหละครับเอามอไซค์สลิงไปครับผู้เฒ่ามื้อนี้ไป2 เฒ่าเลยครับปูก็ไปกับปูย่ามื้อนี้ได้ออกการมาได้เบิ่งลูกสาวกับลูกชายครับนี่แหละถึงว่าสุขไผสุขมันครับผู้เฒ่าเพิ่นคันใดออกจากบ้านได้ยกย่อเพิ่นก็มีความสุขคือกันครับความสุขเพิ่นกับความสุขของคนละอย่างครับของผมนี่ใส่บิดสุขของเพิ่นไอ้ไปยกย่อเพิ่นก็มีความสุขของเพิ่นด้วยกันครับคันใดป้าเนี่ยเมื่อยตำใดก็คือว่านะครับบ่ได้คือว่าบ่ได้มีแบบว่าซีเรียสอหย่างเลยครับคันใดออกจากบ้านน่ะคนที่ว่าหาอยู่หากินน่ะจังไรเขาบ่ซีเรียสออกนอกบ้านโอเคครับเดี๋ยวผมเฝ้าเฮ็ดให้เสร็จก่อนครับเดี๋ยวทุกนี้ได้ถึงทางติดตามเลยนะครับพี่น้องว่าจะหมานหรือบ่หมานนะครับสวัสดีทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับขอบคุณขอให้แบบกดติดตามให้เป็นกำลังใจผมเนี่ยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันครับวันศุกร์ครับ